วันนี้หนูอยู่กับช่องแซดเอ็นแซดเจวันนี้หนูจะรีวิวตัวสควิชชี่แอโร่ทอยนะคะมีตัวอะไรบ้างมีฮิปโปสีชมพูแล้วก็มีกบเขียวแล้วกบเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็ฮิปโปแล้วก็ฮิปโปถอดตรงนี้จะออกได้นะครับแต่กบทำไม่ได้แล้วเจียชอบตัวไหนมากกว่ากันครับหนูชอบฮิปโปเพราะฮิปโปถอดตรงท้องได้แต่กบอะสีเขียวหนูชอบครับครับแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับพวกสควีสทอยพวกนี้นี่เล่นอะไรได้บ้าง ตัวนี้อ่ะมันเป็นอินฟิเบียนคือกบซิซิเลียนแล้วก็พวกสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันเลยอ่ะ พวกนี้ ฮิปโปเป็น พวกนี้นะคะเหมาะกับพวกชื่อนะ เด็กเหรอ เหมาะกับพวกเด็กที่ชอบสัตว์แล้วก็เป็นแบบแค่อยากเล่นอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ พอเจียก็ชอบเล่นสัตว์ใช่ไหมครับ ใช่ เพราะเมื่อคลิปที่แล้วก็เพิ่งเล่น Spider พวก โคโคชไปโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปเลยนะคะ บ๊ายบายสิเจียบ๊ายบายบ๊ายบาย ฮิปโปมันมีตาและหู อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ